For this episode, let's talk about adjective. Today, I'm going to help you to understand how to use adjectives correctly. วันนี้กีจะมาช่วยให้ทุกคนนะคะใช้ adjective ได้อย่างถูกต้อง So first of all, you need to understand that adjective is a word that modifies a noun. ก่อนอื่นก็จะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า adjective นะเป็นคำที่ขยายคำนามค่ะก็คือหมายความว่าสิ่งนั้นเป็นยังไงจะสีอะไรสูงต่ำดำขาวหรือว่าใหญ่เล็กหรือสวยไม่สวยอะไรแบบนี้นะคะก็คือเป็นคำที่ขยายคำนามหรือสิ่งบางอย่างหรือว่าคนนั่นเองนะคะ So when you modify something you want to talk about the size the color or how it is like is it beautiful is it large is it unpleasant ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของคำนะคะที่จะเป็น adjective แต่ว่าวิธีที่จะแต่งประโยคที่มี adjective มีอยู่2ลักษณะเท่านั้นค่ะ There are only two ways that you can use adjectives in sentences. So the first way is this sentence. I recommend that you remember this sentence for the rest of your life. Wow. กีแนะนำนะคะให้ทุกคนเนี่ยจำแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็จำไปตลอดเลยค่ะทั้งชีวิตของเราเลยนะคะนั่นก็คือประโยคที่บอกว่า she is beautiful she is beautiful เอาล่ะทุกคนสังเกตนะคะว่ามีอยู่3คำไหนเป็น adjective ติ๊กตอก The adjective in this sentence is the word beautiful exactlyใช่ค่ะคำว่า beautiful นะคะที่แปลว่าสวยเนาะก็เป็น adjective นั่นเองนะคะแล้วเราเรียนอะไรได้จากประโยคนี้ก็คือ adjective จะใช้กับกริยาอะไรเอ่ย so adjective is used with verb to be yes so you can use is am are was were been เพื่อนๆสามารถใช้ verb to be นะคะช่องไหนก็ได้แล้วก็ใส่เข้าไปแทนที่คำว่า is ในประโยคนี้ได้เลยค่ะอย่างเช่นถ้าเป็น I นะคะก็จะเป็น I am beautiful yes and she is beautiful he is handsomeเห็นไหมคะก็เราสามารถที่จะใช้ adjective คำอื่นนะคะเพื่อจะมาแทนตัวที่เราตั้งเป็นหลักไว้ก่อนนั่นก็คือคำว่า beautiful นั่นเองดังนั้นถ้าทุกคนจำประโยคนี้ได้ she is beautiful ทุกคนก็สามารถที่จะเอาคำมาแทนนะคะแทนที่ adjective แล้วก็ไม่ลืมว่ามันจะต้องมี verb to be อยู่ด้วยนะคะอันนี้เป็นประเภทที่1 so this is the first way that you can use adjectives in sentences alright so it is together with verb to be the second way that you can use adjective is before a nounวิธีที่2ที่จะใช้ adjective นะคะนั่นก็คือเราจะวางไว้ข้างหน้าคำนามค่ะเอาล่ะถึงประโยค pattern แล้วนะคะให้เราจำประโยคนี้ไปเลยนะคะจำประโยคนี้ไปตลอดชีวิตของเราเลย นั่นก็คือ she is a beautiful girl she is a beautiful girl ค่ะสังเกตคำว่า beautiful นะคะจะวางอยู่ข้างหน้าคำนามนั่นก็คือคำว่าgirl that's right so you can use it and put it before the noun that you want to modify ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ adjective นะคะวางไว้ข้างหน้าคำนามที่ต้องการจะขยายนะอย่างเช่นประโยคนี้เราจะขยายคำว่า girl ว่าเขาเป็นคนสวยใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะวาง beautiful girlใช่แล้วค่ะทีนี้ลองเปรียบเทียบบ้างเอาเป็นประโยคอื่นบ้างนะคะเราจะมาแทนประโยคที่เราทำเป็นแพทเทิร์นไว้นะคะนั่นก็คือ she is a beautiful girl ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น he ตามด้วย is a เปลี่ยน adjective ค่ะ handsome เปลี่ยนคำนามค่ะ boy ได้ไหมคะ he is a handsome boy ใช่แล้วค่ะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆแค่จำว่า adjective ประเภทที่2นะคะสามารถที่จะใช้แบบวางไว้ข้างหน้าคำนามค่ะทีนี้กิจจะยกตัวอย่างนะอย่างเช่น a red table an intelligent student เห็นไหมคะ intelligent เป็น adjective แล้วก็ข้างหน้าวางไว้ข้างหน้า student
ใช่ไหมคะก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ pattern เหมือนเดิมดังนั้นทบทวนวิธีแรกนะคะ the first way that you can put adjectives in sentences is after the verb to be ค่ะวิธีแรกคือวางไว้ข้างหลัง verb to be ค่ะและวิธีที่2ก็คือต้องวางไว้ข้างหน้าคำนามที่ต้องการขยายนะคะ so the second way is you put the adjective before the noun that you want to modify alright so that's it for this episode I will see you again later bye for now